การใช้งานปัญญาประดิษฐ์นะคะเคล็ดลับสำคัญอันหนึ่งที่ทำให้ปัญญาประดิษฐ์ทำงานได้ฉลาดมากขึ้นคือการให้น้องนะคะวิเคราะห์จาก input ดีๆที่เราส่งให้ค่ะคือเราป้อนข้อมูลดีๆไปแล้วให้น้องวิเคราะห์ทำงานบนข้อมูลดีๆนั้นค่ะดังนั้นวันนี้จะมาสอนค่ะวิธีการใช้ฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันใหม่นะคะของน้อง Generative AI ค่ะซึ่งจะช่วยทำให้น้องทำงานได้ฉลาดล้ำมากขึ้นวันนี้ขอยกเอาน้องที่ฉลาดที่สุดในตอนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ Grok 3.5 Sonnet ค่ะมีฟีเจอร์ใหม่นอกจาก Artifact แล้วมีอะไรอีกเหรอคะอาจารย์นี้เราไปดูกันค่ะว่าฟีเจอร์นี้ถูกใจทุกคนไหมอาจจะรีวิวกันช้าไปนิดนึงนะคะทั้งที่มันออกมาแล้ว3อาทิตย์นะคะพร้อมๆกับการออก Grok 3.5 Sonnet Artifact เนาะนะคะฟังก์ชันนี้นะแต่ก็คงไม่ช้าเกินไปที่เราจะได้เริ่มลองใช้กันค่ะนะคะเพราะนี้เห็นว่ามันดีมากๆเลยนะคะสำหรับ Cross Project ค่ะมันช่วยทำให้เราทำงานวิจัยได้ดีค่ะโดยเฉพาะการทำโครงการวิจัยแล้วนอกจากนี้ยังไม่พอนะคะสิ่งที่นี้พบว่ามันดีคือช่วยในการเตรียมการสอนด้วยเดี๋ยวลองมาดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะบอกก่อนนะคะสำหรับคนที่จะใช้คอร์สโปรเจกต์นะคะจะให้ดีต้องซื้อคอร์สแบบ professional plan นะคะก็คือเสียประมาณ21.4 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะจะทำให้เราสามารถทำคอร์สโปรเจกต์ได้นะฟังก์ชันนี้ดีมากๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปฟังนะคะข้อดีของการใช้คอร์ส 3.5 Sonnet นะคะจะเนทิ้งการ์ดไว้ให้นะคะเพราะมีเรื่องของการใช้ Artifact เข้ามาด้วยทำให้น้องทำงานได้ฉลาดผลิตผลงานได้มากขึ้นนะแล้วก็โปรเจกต์ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาค่ะเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูตัวอย่างที่ทำสดๆจริงๆจังๆกันเลยนะแล้วอาจารย์จะบอกข้อดีข้อเสียนะคะถ้าใครไม่มีเวลาฟังนะคะจริงๆคลิปนี้สั้นมากๆเลยนะทุกคนอาจารย์คาดว่าไม่น่าจะเกิน15นาทีแต่ถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆนะคะไปที่3นาทีสุดท้ายสรุปนะคะให้เห็นเลยข้อดีข้อเสียเป็นยังไงกับการใช้คอร์สโปรเจกต์นะคะนะไปดูกันเลยค่ะเช่นเดิมนะคะถ้าใครยังไม่ได้คลิกนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอไว้ก่อนเลยนะคะเพราะบางทีคลิปขึ้นมาไม่ได้สม่ำเสมอนะเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดจะได้เจอกันทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ค่ะนี่คือหน้าตาของครอสค่ะนะคะอันนี้อาจารย์ได้ซื้อเป็น professional plan แล้วนะทุกคนจะเห็นได้ค่ะมันจะมีคำตรงนี้นะคะ use a project เกิดขึ้นนะดังนั้นนะคะเราสามารถใช้โปรเจกต์ได้เลยนอกจากการใช้ครอสปกติถ้าเป็นเทรดธรรมดาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเราคลิก use a project ขึ้นนะคะเดี๋ยวทำให้ดูมันจะเห็นโปรเจกต์เก่าๆที่เราทำไว้แล้วก็โปรเจกต์ตัวอย่างของครอสนะคะแล้วถ้าหนูอยากทำโปรเจกต์ใหม่ล่ะคะเดี๋ยวต้องไปคลิกทางด้านซ้ายมือค่ะทุกคนด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะมีเมนูโผล่เข้ามาเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะนี่นะคะนี่คือ use a project นะคะใช้โปรเจกต์นะคะในการทำแชทที่มันเป็นระบบมีคลังข้อมูลตามหลักการของ input ที่ดีทำให้เกิด output ที่ดีเสมอนี่คือตัวอย่างนะคะของโปรเจกต์ต่างๆนะคะหรือจะไปติ๊กข้างล่างก็ได้เห็นไหมคะขึ้นคำว่า new อยู่ค่ะนะเพิ่งร้อนออกมา3อาทิตย์เองแล้วพอคลิกเสร็จปุ๊บเขาจะมีตัวอย่างวิดีโอให้ดูค่ะการทำงานที่ Cross ใช้ในการทำงานโปรเจกต์นะจุดเด่นของวิดีโอชุดนี้คือมันแชร์กันได้ในทีมค่ะเข้าใจว่าแบบนี้ซึ่งอาจารย์นี้ไม่มีการแชร์แบบนี้ต้องซื้อแบบทีมนะถึงจะได้นะคะมันจะมีการแชร์ซึ่งกันและกันได้อย่างอันนี้เป็นการทำสิ่งที่เรียกว่าทานสคริปต์นะคะในการโทรคุยกับลูกค้านะคงไม่ใช่แบบพวกมิจฉาชีพเนาะน้องมิตร ไม่ใช่เขาเป็นการเซอร์วิสปกตินะคะมันก็ทำทรานสคริปต์คุยกันกับกลุ่มเซลล์ได้นะคะแล้วนี่เป็นอีกอันหนึ่งค่ะที่จะแนะนำให้ดูเลยค่ะนั่นคือ how to use Cross ค่ะเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ Cross สร้างไว้แล้วนะคะถ้าเข้าไปดูข้างในนะคะมันจะมีสิ่งที่เขาแนบไปให้นะคะก็คือพร้อมต่างๆนะคะวิธีการใช้พร้อมไม่ว่าจะเป็นพร้อมที่ดีเป็นยังไงพร้อมที่ไม่ดีเป็นยังไงต้องใช้วิธีการทำบทบาทสมมุตินะคะการระบุให้ชัดเจนนะคะการทดสอบและตกแต่งนะคะการให้ input เข้าไปดีๆนะคะน้องจะวิเคราะห์ได้ดีนะคะแล้วก็มีตัวอย่างนะพร้อมต่างๆที่เราใช้สถานการณ์ต่างๆได้เช่นการทำ marketing plan การทำ financial plan นะคะดังนั้นอันนี้ควรค่าแต่การเข้าไปดูโปรเจกต์นี้ทีนี้เราจะเริ่มโปรเจกต์ให้เข้าไปที่ด้านซ้ายมือจันนี้บอกแล้วคลิกคำว่าโปรเจกต์ค่ะแต่คลิกเสร็จปุ๊บนะคะมาคลิกนะคะทางขวามือค่ะ create project ค่ะทุกคนตอนมันขึ้นมันไม่เหมือนหน้าจอของ Atopic มันเขียนว่า create personal project มีคำว่า personal อยู่นั่นคือมันไม่แชร์กับใครค่ะทุกคนนี่คือแบบโปรนะคะมันจะทำแบบนี้เองมันจะไม่แชร์กับใครนะคะแล้วก็อาจารย์ได้ใส่ชื่อโปรเจกต์ค่ะที่ตอนนี้กำลังทำอยู่คือ develop marketing strategy ให้กับมสทค่ะนะแล้วก็ใส่ description ค่ะว่าตอนนี้ที่ทำคือทำอะไร
นะหรือทุกคนจะใส่บทบาทสมมุติไปได้นะคะอย่างเช่น you are marketing professor นะคะ you will conduct marketing strategy research นะคะนะ professor นะไม่ใช่ว่าที่ professor นะคะให้กับมหาลัยนี้นะคะใส่เว็บไซต์ใส่อะไรเข้าไปได้ค่ะนะตรงนี้ใส่ข้อมูลอธิบายได้อธิบายเพื่อทำให้เป็นข้อมูลพื้นฐานของ Cross Project นะคะดังนั้นบางทีบางรอบอาจารย์นี่ก็ชอบใส่บทบาทสมมุติค่ะนะจะได้รู้สไตล์เราไปเลยแล้วทุกคนเห็นไหมคะมันจะขึ้นว่า private มันจะขึ้นว่า private คือมันไม่แชร์กับใครอาจารย์นี้ก็เริ่มแล้วค่ะใส่ input ดีๆนะคะเนื่องจากโปรเจกต์นี้เป็น research เนาะสิ่งที่อาจารย์นี้ต้องใส่ก่อนคือทบทวนวรรณกรรมแล้วก็ข้อเสนอการวิจัยนะคะของการวิจัยนี้นะมีทบทวนวรรณกรรมอะไรมาบ้างมีข้อเสนอการวิจัยอะไรบ้างสิ่งที่เนี่ยต้องบอกทุกคนก่อนค่ะน้องจะอ่านได้ดีถ้าเป็น Word ค่ะดังนั้นอาจารย์นี่เลือกใส่ Word ก่อนเพราะ Word อ่านได้เร็วกว่าอ่านได้ละเอียดกว่าใช้เวลาน้อยกว่านะคะอันดับ2คือ PDF นะอันดับ3คือรูปค่ะดังนั้นแนะนำนะคะ priority แรกจะเน้นให้ใส่ Word ก่อนนะคะเห็นไหมคะใช้ไป 28% ของ knowledge size แล้วค่ะนะดังนั้นเขามีไซส์ในการ add content เนาะดังนั้นทุกคนอย่าไปทำไซส์ใหญ่ๆมากๆไม่ค่อยแนะนำให้ดาวน์โหลดรูปนะคะเนี่ยไฟล์มันจะเก็บไว้ตลอดการในโปรเจกต์นี้ค่ะมันจะดีกว่าการ conversation ทั่วไปตรงที่ว่ามันเก็บคลังข้อมูลไว้อะนะจะขัดใจก็อยู่ตรงที่แค่ว่ามันไม่แชร์กับคนอื่นน่ะเพราะว่าจันนี้มีทีมวิจัยอยู่อยากจะแชร์กับเขาอะมันไม่แชร์นั่นเองสิ่งแรกที่จันนี้ให้ทำก่อนค่ะช่วยสรุปงานที่ต้องทำทั้งหมดได้ไหมเพื่อให้เข้าใจนะสรุปมาเป็นขั้นเป็นตอนได้ไหมทำไมให้สรุปจันนี้ไม่รู้ขั้นตอนที่ทำหรอไม่ใช่อยากให้เช็คความเข้าใจนะคะเพราะน้องเป็นสมองของเรานะคะเป็นผู้ช่วยของเรานะคะดังนั้นต้องเช็คก่อนค่ะว่าผู้ช่วยของเราเนี่ยนะสมองประดิษฐ์ตัวเนี้ยมันมีการเข้าใจตรงกับที่เราต้องทำไหมนะคะน้องก็เขียนขั้นตอนมาค่ะถูกต้องเป๊ะๆนะคะปังๆนะคะใช้ได้นะคะดังนั้นสรุปเป็นขั้นเป็นตอนมาเรียบร้อยนะคะโอเครู้ด้วยว่าอันนี้ต้องทำให้เสร็จ6 เดือนดังนั้นเห็นไหมคะโปรเจกต์จะเหมาะแบบนี้ค่ะอะไรที่มันใช้ระยะเวลานะคะเหมาะมากๆนะแล้วจากนั้นอาจารย์ได้บอกเลยค่ะว่าขอให้พัฒนาแบบสัมภาษณ์เพราะนี่คือขั้นตอนแรกของเราค่ะขั้นตอนแรกอาจารย์นี้ต้องพัฒนาแบบสัมภาษณ์ถูกไหมคะเพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมและความต้องการในการศึกษาของนักศึกษาดังนั้นช่วยพัฒนาแบบสัมภาษณ์ให้หน่อยได้ไหมนะคะขอเลยนะคะเห็นไหมคะนี่คือโปรเจกต์ที่มันต้องทำงานเป็นขั้นเป็นตอนนะคะแล้วก็ทำในระยะยาวนะคะแล้วเราไม่อยากจะต้องมาสั่งใหม่ตลอดดังนั้นเราก็เก็บมันรวมใน Microsoft ไม่ใช่ Microsoft Cross Project เลยนะคะโอเคนะเสร็จปุ๊บนะคะตั้งแล้วเราไม่ต้องแนบข้อมูลอะไรอีกแล้วค่ะเราแนบครั้งเดียวพอนะคะทุกอย่างจะเป็นคลังสมองของน้องหมดนะคะจริงๆแล้วถ้าคลิกไปทางขวามือค่ะนะที่เป็นรูปเนี้ยนะคะรูปดาวกับรูปตัวเลื่อนเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นตัวคลังสมองที่น้องเก็บไว้นะคะนี่ค่ะแบบสอบถามออกมาแล้วค่ะเป็นแบบสัมภาษณ์เนาะอันนี้เป็นแบบสัมภาษณ์คำถามปลายเปิดพอใช้ในการวิจัยเชิงคุณภาพในเบื้องต้นนะคะตัวนี้นี่เคยทำกับ Cross 3.5 Sonnet ปกติมาแล้วซึ่งนี่ว่าใช้ได้นะน้องทำใช้ได้รอบนี้น้องก็ทำเหมือนเดิมนะคะ reliability ดีมากนะก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ตรงกับวัตถุประสงค์การวิจัยนะคะถ้าจะมีแก้ก็จะมีแบบอาจจะปรับแก้คำพูดนิดหน่อยนะคะเพิ่ม probing question นะคะนะแล้วก็ลดการ leading อย่างเช่นข้อมูลที่ประทับใจหรือจดจำได้อาจจะเหลือแค่จดจำได้นะคะเนาะนะคะนี่คือถ้าจะแก้นะแต่ก็เป็นแบบสอบถามที่เป็นตัวตั้งต้นไอเดียกับให้เราดีมากๆค่ะทีนี้ต่อไปนะคะขั้นตอนต่อไปหลังจากสัมภาษณ์นะคะนะหลังจากได้แบบสัมภาษณ์แล้วนะคะก็อยากให้ฟีดแบ็กน้องนิดนึงนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะก็กดถูกใจให้น้องแล้วก็บอกเลยค่ะว่าเราชอบตรงไหนนะคะเพื่อเป็นการเทรนคอร์สเพราะว่าเราจะใช้เทรดนี้อยู่อีกนานนะคะข้อดีของโปรเจกต์คือมันจะเปิดเทรดให้เราเยอะกว่าปกติถ้าใครใช้คลอสก็คงรู้นะคะว่าบางที1 conversation เนี่ยนะเปิดเทรดคุยได้3 ถึง 5นะคะนะถ้าเกิดวิเคราะห์แบบลึกซึ้งนะถ้าวิเคราะห์ไม่ลึกซึ้งอาจจะได้เป็น7-8อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็จบหมดโควต้าสำหรับโปรเจกต์จะเปิดเทรดต่อเนื่องได้ยาวนะคะดังนั้นนี่จะให้พัฒนาในขั้นตอนที่4เลยนะคะคือพัฒนาแบบสอบถามก่อนและหลังการทดลองทำไมข้ามช็อต
นะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องขอจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ดังนั้นอยากได้เครื่องมือทั้งหมดเลยนะคะดังนั้นอยากให้น้องทำมาให้ก็อยากได้แบบหลังจากได้ต้นแบบการสื่อสารแล้วเนี่ยก็อยากได้แบบสอบถามว่าจะเอาต้นแบบไปทดสอบอ่ะจะมีแบบสอบถามอะไรออกมานะคะก็เขียนสั่งน้องเลยค่ะซึ่งแน่นอนถ้าน้องอ่านการวิจัยดีๆอันนี้คือการวิจัยเชิงปริมาณเดี๋ยวลองมาดูนะคะว่าน้องทำถูกไหมนะมีเขียนคำชี้แจงด้วยนะบางอย่างไม่ต้องบอกน้องเลยค่ะรูปแบบในการเขียนแบบสอบถามรู้นี่เห็นไหมได้เชิงปริมาณออกมาเลยระดับการรับรู้ข้อมูลนะ1น้อยสุด5มากสุดเก่งเก่งอย่างที่บอกนะคะถ้าใครดูวิดีโอ Cross Connect อ่ะเนี่ยบอกไปแล้วว่าข้อเสียอย่างเดียวแค่ว่ามันไม่เชื่อมต่อกับ Microsoft ดังนั้นทุกคนจะไม่สามารถ export ออกมาเป็น Word ได้ทุกคนจะ export มาได้เป็น MD ไฟล์นะ MD ไฟล์เนี่ยต้องไปเปิดใน Notepad นะคะแล้วก็ค่อยไป copy เข้า Word ทีหลังนะเพราะว่า Cross ไม่ได้โคกับ Microsoft นะคะจะเป็น GPT เท่านั้นที่โคกับ Microsoft เก่งนะแบบสอบถามนี้เป็นแบบสอบถามเชิงปริมาณแล้วก็ cover กับสิ่งที่เนต้องการแล้วน้องถามต่อด้วยนะคะว่าอยากให้ปรับอะไรก็บอกเขาดังนั้นช่วงระหว่างการทำโปรเจกต์สามารถสอนน้องบอกน้องได้อะไรที่ชอบไม่ชอบบอกได้เลยเห็นไหมคะนี่คือตัวอย่างค่ะการใช้โปรเจกต์ในการทำการวิจัยอยากจะแนะนำนะคะทุกคนถ้ามีโครงการวิจัยให้เริ่มใช้เลยนะคะแล้วอย่างที่บอกที่นี้ใช้เองเนี่ยก็จะมีกับโครงการวิจัยแล้วก็โครงการเตรียมตัวสอนนะคะต้องบอกค่ะเราเป็นอาจารย์การตลาดเนาะสิ่งที่หลีกเลี่ยงในการสอนไม่ได้คือการตลาดดังนั้นนะคะเราก็หัวข้อการตลาดเนี่ยแหละมาทำเป็นโปรเจกต์นะไม่ว่าจะเป็น Service Marketing Digital Marketing AI Marketing อย่างเงี้ยค่ะมาทำเป็นโปรเจกต์แล้วเราก็ input ข้อมูลใหม่ๆเข้าไปอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้น้องเตรียมข้อมูลสอนใหม่ๆให้เราวิเคราะห์ใหม่ๆให้เราดีงามดีมากๆนะคะดังนั้นได้ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่แนะนำให้ใช้นะคะมีประโยชน์เนาะมีประโยชน์แนะนำให้ใช้สรุปค่ะบอกแล้วถ้าไม่มีเวลานะคะมาฟังสรุปตรงนี้เลยค่ะข้อดีของ Cross Project นะชอบเรียก Microsoft Project เลยจริง Cross Project นะข้อดีคือบวกเลยนะคะบวกเลยคือช่วยในการทำโครงการวิจัยระยะยาวได้ทุกคนใส่โครงการวิจัยไปแล้วก็ให้น้องช่วยรันพัฒนาเครื่องมือนะคะช่วยได้ดีมากๆหรือถ้ามีเรื่องของบทความวิจัยที่เกี่ยวข้องนะให้น้องช่วยสรุปมาได้นะคะดังนั้นต้อง input บทความแนะนำให้ input ข้อเสนอการวิจัย input บทความวิจัยที่เกี่ยวข้องที่เราจะใช้เป็นทบทวนวรรณกรรมหลักๆนะคะเพราะว่าอันนี้จะช่วยตอนอภิปรายผลได้นะคะแล้วก็ช่วยให้น้องวิเคราะห์ผลการวิจัยบางส่วนได้นะดังนั้นเหมาะมากในการรันโครงการวิจัยระยะยาวนี่ถ้าแชร์ได้นี่คือสุดยอดต่อไปนะคะอันที่บวกอีกอันหนึ่งที่เนว่าดีคือช่วยในการเตรียมการสอนหัวข้อที่เราสนใจที่จะต้องมีการอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆนะคะดังนั้นแน่นอนงานเตรียมการสอนเป็นงานที่ทำไปเรื่อยๆโดยเฉพาะการตลาดค่ะนะหรือธุรกิจก็ตามนะคะเรารู้อยู่แล้วมีข้อมูลอัปเดตใหม่ๆเหตุการณ์ใหม่ๆประเด็นใหม่ๆเรื่อยๆนะคะเราก็อัปเดตมันใส่ในคอร์สโปรเจกต์นะคะเพื่อให้ extract ข้อมูลออกมานะคะจะช่วยทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะคะดังนั้นแนะนำ2อย่างนี้เลยนะคะสำหรับนักวิจัยผู้สอนต่างๆข้อเสียคือมันไม่มีแชร์นะมันไม่มีแชร์ไม่มีอีเมลให้คนอื่นนะคะถ้ามีได้จะดีมากแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่ยังเหมือนเดิมเหมือนกับ Cross Connect คือว่ามันไม่สามารถนะลิงก์กับ Microsoft ได้ดังนั้นทุกอย่างต้องเป็น MD นะคะแต่สัมภาษณ์คนที่ใช้ Cross หลายคนชินบอกชินแล้วกับ MD นะคะเนี่ยก็เริ่มชินละพอใช้ไปก็เริ่มชินดังนั้นข้อดีคือเราจะได้เรื่องหัวสมองของน้องครอสนะคะซึ่งวิเคราะห์เก่งมากๆเอามาใช้ในการทำงานร่วมกับเราค่ะดังนั้นแนะนำเลยนะคะว่าให้ลองใช้คอร์สโปรเจกต์ค่ะเป็นไงคะชอบไหมคะถ้าชอบอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์วิดีโอชุดนี้ไว้ค่ะแล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งค่ะเราจะได้เจอกันถ้ามีหัวข้อใหม่ที่ชอบอีกนะคะเขียนคอมเมนต์มานะคะจริงๆตอนแรกจันเนอยากจะรันเปรียบเทียบนะคะคอร์ส 3.5 กับ ChatGPT นะคะอยากจะทำวิดีโอวิธีการใช้พรอมที่มีประสิทธิภาพอะไรเงี้ยอยากให้ทำหัวข้อไหนมากกว่ากันหรือมีหัวข้ออื่นนอกจากนี้เสนอมาได้ค่ะแล้วไว้เราเจอกันค่ะ